ปั๊มน้ำแล้วก็น้ำนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นท่อระบายควันเสียนะครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการทำชิ้นงานนะครับเชิญรับชมได้เลยนะครับแรกหยิบแผ่นโลหะเปิดเครื่องวางแผ่นโลหะแล้วก็ปิดฝาครับแล้วอย่างต่อไปจะเป็นการทำอย่างแรกเข้าไปที่โปรแกรม Color Laser แล้วก็ลงทั้งคู่นะครับและเข้าไปที่กดรูปตัว A กดกลางแล้วพิมพ์คำที่อยากได้นะครับขอจะเป็นคำว่า G นะครับเราสามารถขยายตัว G ได้นะครับขยายให้มันใหญ่หรือเล็กก็ได้นะครับเราประมาณนี้นะครับและอย่างที่สองและต่อไปจะเป็นการทำผิวจะเป็นการพิมพ์นะครับเชิญรับชมได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากเราพรีวิวแล้วถ้าเกิดมันอยู่ในส่วนของถ้าเกิดเราทำการพิมพ์มาแล้วมันอยู่ในแผ่นโลมาร์กเราก็ทำการกดสตาร์ทเลยนะครับก่อนเรากดสตาร์ทเราต้องกดไฟก่อนนะครับจะปรับไฟไปถึงที่25นะครับและก็จะกดสตาร์ทเลยนะครับตอนนี้ทีมงานที่เราทำเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับนี่นะคะเป็นชิ้นงานที่เราทำเสร็จแล้วนะครับและเราต้องไปล้างก่อนนะครับเพื่อให้ไม่มีรอยดำนะครับหลังจากเราล้างเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้ามาเช็ดเลยนะครับเราเช็ดเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่าจะไม่มีรอยดำแล้วนะครับวัสดุที่เราใช้มาทำเครื่อง CNC มีแผ่นโลม้าแผ่นตายางและแผ่นไม้ครับแผ่นตายางจะใช้เวลาทำประมาณ 5-10 นาทีแผ่นโลม้าใช้เวลาทำประมาณ 5-10 นาทีเหมือนกันครับแล้วถ้าเป็นแผ่นไม้จะใช้เวลาในการทำประมาณ 10-20 นาทีครับต่อมาเป็นวัสดุที่เราทำกันนะครับมีแผ่นเกล็ดสลัก